เลยมีแต่นกเขาเต็มจับสายไฟนกเขาเต็มมือเลยมีก็หอกให้ยิงบอลยังบอกพูดถึงเด้อเธอนึงพี่แต่สิพามาหาอยู่หากินเก้าขึ้นมาหน่อยว่าจะมีตัวอย่างบ่มาหลอกเก้าพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อแกงนะวันนี้ผมหาว่าจะยังไม่รู้ว่าที่ทำดอนนี่แหละเป้าหมายเขาจะลงว่ามือแรกมันยิงได้2 ตัวอยู่นี่เดี๋ยวจะลองดอนนี้มันว่ามียิงบ่ก็สิลงไปตามมึงนะพี่น้องนะจะติดตามมึงตะวินก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วมาสวยเกินไปเฮ้ยพี่น้องตอนนี้สิเขาไปจอกกระหอกละเดี๋ยวขึ้นไปกระหอกแล้วกันถ่ายเบิ่งเด้อ